สวัสดีจ้ามาพบพ่อกันคือเก่าจ้ามื้อนี้ได้เมนูตำซั่วจ้ะตำซั่วทะเลเนาะจ้ะมาจ้ามากินน้ำกันเสียงดังคือเก่าเดิมเจ้าขอโทษขออภัยสั่งมาได้นี่จ้ะช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินเนาะเพราะว่าสิกลับต่างจังหวัดแล้วจ้ะจักแซ่บบ่บุมื้อเจ้าสีสันมันจังได๋บอกว่าแซ่บคือเก่าแล้วเนาะหิวแซ่บอยู่จ้าลูกทั้งลูกสาวจ้ะว่ามันสิเซาเสียงดังทุกเก่าเลยจ้ะปลาหมึกเป็นคนจากเสียงลูกสาวมันหรอ